Love China รักจีนจังสวัสดีพี่น้องชาวรักจริงจังที่คิดถึงทุกท่านค่ะขอทุกคนมีความสุขมากๆในช่วงของวันจันทร์นี้วันเริ่มต้นทำงานวันแรกของสัปดาห์เราอยู่ด้วยกันในช่วงของวันที่14พฤศจิกายนและขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านค่ะวันนี้เราไปติดตามข่าวนึงซึ่งก็เป็นข่าวใหญ่มากๆและเป็นข่าวที่ถามว่าเป็นเรื่องจริงเนี่ยก็เป็นอะไรที่น่ายินดีแฟนๆที่จีนก็หวีกันมากๆเลยนะคะสำหรับ2คู่พระนางคุณป่าจิ้งทีและคุณซ่งอี้นี่มีข่าวว่าปลูกต้นรักด้วยกันแล้วก็สอเขาว่าต้นรักอาจจะกำลังเติบโตหรือเปล่า2พระนางนะคะคู่จิ้นจากซีรีส์จีนแนวย้อนยุคฉางเฟิงตู้หรือชื่อภาษาไทยนะคะสยบรักจอมเสเพซีรีส์ยังไม่ทันที่จะออนแอร์เลยนะคะแต่ก็มีข่าวว่าทั้งคู่นั้นอาจจะกำลังคบหาดูใจกันนอกจอเมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้นะคะหนึ่งในซีรีส์จีนที่หลายคนแบบตั้งตารอดูสำหรับฉางเฟิงตู้หรือว่าชื่อภาษาไทยทัศยบรักจอมเสเพเพิ่งที่จะปิดกล้องอย่างเป็นทางการไปในช่วงของวันที่7พฤศจิกายนโดยเป็นซีรีส์จีนในแนวย้อนยุคโรแมนติกสร้างจากนิยายจีนชื่อดังตอนนี้ก็บอกเล่าเรื่องราวความรักที่สุดแสนจะอบอุ่นหัวใจของลูกสาวพ่อค้าในเมืองหยางโจวและก็หนุ่มเจ้าชู้ชื่อดังประจำเมืองนะคะที่ทั้งสองคนนั้นต้องมาแต่งงานกันและทั้งคู่ก็แบบค่อยๆเรียนรู้ปรับตัวเข้าหากันจนในที่สุดก็รักกันคู่พระนางของเรื่องค่ะช้างเฟิงตู้ก็ได้คุณป๋ายจิ้งถิงนายแบบนักแสดงจีนนะคะวัย29ปีคุณป๋ายจิ้งถิงเกิดวันที่15ตุลาคมปี1993ฝ่าฝีมือการแสดงมาแล้วเพียบในซีรีส์จีนสุดฮิตหลายๆเรื่องด้วยกันทั้งซีรีส์จีนในแนววัยรุ่นค่ะ Fruit of Timeกาละครั้งหนึ่งรักของเราในช่วงปี2014หรือว่าจะเป็น Rush to the Dead Summer ช่วงปี2017 The Rise of Phoenix ช่วงปี2018 Ordinary Glory ในช่วงปี2020รวมถึงซีรีส์ฮิตด้วยปิงปองคู่เดือดเลือดปิงปองซีรีส์จีนในแนวโรแมนติกนะคะ You Are My Hero คุณคือป้อมปราการของฉันช่วงปี2021คุณป๋ายิ่งถิงก็รับบทบาทที่ค่อนข้างที่จะหลากหลายจริงๆนะคะอย่างเรื่อง You Are My Hero คุณป๋ายิ่งถิงก็รับบทบาทเป็นตำรวจหน่วยพิเศษแล้วก็ซีรีส์เรื่องล่าสุดที่กำลังออนแอร์อยู่ณเวลานี้ทางอาชีอีในช่วงวันที่10ที่ผ่านมาซีรีส์จีนเรื่องป่วนรักวิวาห์ว้าวุ่นและส่วนนางเอกของเรื่องช้างเฟิงตู้นะคะก็ได้คุณซ่งอี้ค่ะนักแสดงหญิงจีนนะคะวัย33ปีคุณซ่งอี้เกิดวันที่31ตุลาคมปี1989ขอซีรีส์จีนก็คุณหน้าคุณตาเธอเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะคะจากซีรีส์จีนเรื่อง Stairway to Stardom เส้นทางรักฉบับซุปเปอร์สตาร์ในช่วงปี2017ตัวนี้ก็มีดีเจพี่พุทธนะคะของเราเนี่ยเป็นพระเอก Joy of Life ค่ะหานทัชตาฟ้าปริศนายุทธจักรในช่วงปี2019ถึง2020สามีข้าคือฮีโร่ปี2021นี่ร่วมแสดงคุณกัวฉีลินนะคะเป็นพี่น้องกันใน Joy of Lifeแต่ว่าในเรื่องนี้ก็เป็นสามีภรรยาและตำนานลั่วหยางในช่วงปี2021ในเรื่องนี้ทั้งสองท่านถือว่าเป็นการร่วมงานกันครั้งแรกหลังจากที่ซีรีส์จีนฉางเฟิงตู้นั้นปิดกล้องไปได้เพียงแค่ไม่กี่วันนะคะก็มีข่าวคราวของสองพระนางอย่างคุณป๋ายจิ้งถิงและคุณซ่งอี้เนี่ยออกมาแบบต่อเนื่องจนติดเทรนด์เว่ยป๋อแบบรัวๆในช่วงวันที่11พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะก็มีข่าวว่าทั้งคู่นั้นอาจจะกำลังคบหาดูใจกันแบบอยู่นอกจอแล้วก็มีมือดีถ่ายคลิปที่คาดว่าจะเป็นคุณป๋ายจิ้งถิงกับคุณซ่งอี้เนี่ยคืออยู่ด้วยกันหลายครั้งและยังมีข่าวว่าคุณป๋ายจิ้งถิงได้พาคุณซ่งอี้ไปทานข้าวกับครอบครัวแล้วไปเจอพ่อแม่แล้วซึ่งหลังจากที่มีภาพของคุณป๋ายจิ้งถิงกับคุณซ่งอี้ถูกปล่อยออกมาก็ส่งให้เกิดแฮชแท็กซึ่งแปลเป็นไทยว่าป๋ายจิ้งถิงซ่งอี้คบหากันรวมไปถึงแฮชแท็กนี้นะคะซึ่งแปลว่าป๋ายจิ้งถิงซ่งอี้เจอพ่อแม่ก็ติดเทรนด์เว่ยป๋อแบบอย่างรวดเร็วถึงแม้จะไม่มีการออกมาตอบรับหรือว่าปฏิเสธแต่อย่างใดจากทั้งสองฝ่ายเกี่ยวกับข่าวที่เกิดขึ้นแต่เสียงของแฟนๆส่วนใหญ่นั้นดีใจและยินดีทั้งคุณซ่งอี้และคุณป๋ายจิ้งถิงโดยหลายคนก็มองนะคะว่าทั้งคู่นั้นเป็นอะไรที่แบบเหมาะสมกันเคมีเข้ากันมากต่างคนต่างไม่เคยมีข่าวเสียหายเลยทุ่มเทกับการทำงานในอาชีพเป็นนักแสดงจีนที่ได้รับการยอมรับในวงกว้างเรื่องฝีมือและการวางตัวตลอดทั้งวันที่11พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะก็มีแฮชแท็กที่เกี่ยวข้องกับทั้งคู่นะโอ้โหติดเทรนด์เยอะมากๆรวมแล้วมากกว่า10แฮชแท็กไม่ว่าจะเป็นป๋ายจิ้งถิงซ่งอี้รักต่างวัยหรือว่าจะสาเหตุที่ป๋ายจิ้งถิงซ่งอี้ไม่เปิดตัวคบหากันแฮชแท็กสายตาป๋ายจิ้งถิงจิงปอรันในการเลือกแฟนแฮชแท็กนี้ก็เดิงมาจากว่าคุณป๋ายจิ้งถิงและคุณจิงปอรันนั้นก็เป็นเพื่อนสนิทกันนะคะและมีข่าวว่าคุณจิงปอรันอย่างที่เราทราบมีแฟนเป็นนางแบบระดับโลกหลิวเหวินหรือว่าจะเป็นสเปคอุดมคติของซ่งอี้
รวมถึงลูกของไปจิ้งถิงกับซงอี้จะผิวขาวขนาดไหนคือแบบไปถึงลูกแล้วนะคะแฟนๆก็จิ้นไปถึงนู่นแล้วนอกจากนั้นยังมีแฟนคลับได้ตามไปค้นรูปภาพเก่าๆของคุณไปจิ้งถิงและคุณซงอี้แล้วก็บอกว่าเนี่ยไม่แน่นะทั้งคู่อาจจะคบหากันมาสักพักใหญ่แล้วแล้วก็มีเสื้อคู่กับรองเท้าที่เราเห็นกันก็เรียกได้ว่าถึงแม้จะไม่มีการคอนเฟิร์มออกมาจากทั้งสองฝ่ายแต่ว่ากระแสของแฟนคลับก็ยินดีกับพวกเขาไปแล้วเรียบร้อยแถมยังปักหลักรอดูซีรีส์จีนเรื่องชางเฟิงตู้กันเพียบนะก็เป็นข่าวลือนะคะเรื่องราวความรักยังไม่มีการคอนเฟิร์มแต่อย่างใดนะคะบางคนก็มองว่าเนี่ยเป็นการโปรโมทซีรีส์หรือเปล่าเราก็ต้องรอดูกันต่อไปค่ะถ้าเป็นเรื่องจริงแล้วก็ยินดีกับคนทั้งคู่ด้วยเวลาที่เหมาะสมกันมากๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองท่านด้วยนะคะสำหรับงานทุกอย่างทั้งซีรีส์ที่ออนแอร์อยู่และยังไม่ได้ออนแอร์รวมถึงซีรีส์เรื่องนี้ด้วยค่ะฉางเฟิงตู้สยบรักจอมเสเพเป็นซีรีส์ความยาว40 EP และก็จะออนแอร์ทางอ้ายฉีอี้จะออนแอร์ในช่วงปีหน้านะคะปี2023มีคราวๆความคืบหน้ายังไงเนี่ยผมก็จะได้นำมาเล่าให้ฟังต่อไปขอบคุณทุกท่านนะสำหรับการติดตามรับชมคราวๆของคุณซงอี้และคุณไปจิ้งถิงขอทุกท่านมีความสุขมากๆในวันนี้นะคะขอพระเจ้าอวยพรสวัสดีค่ะ I know you told your friend you're not okay And tell me what's wrong and why you never said you felt that way Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away But I've known you too long It hurts to watch your blue eyes fade to gray As you fade away As you fade away Yeah, I'm about to fade away Cause every time I wake up I feel like it's Monday Something's going wrong with all the chemicals up in my brain All of a sudden I don't look at anything the same way Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray I'm sorry that I'm so inconvenient, okay Just let me be me and I'll stay out of your way I can see the way you look at me, I'm such a disgrace I never really asked to be brought into this place You wanna love me, well then baby I have a taste All the highs and the lows No, you'll never be the same I don't really wanna hurt you But I can't control the pain If you're sticking by my side Maybe we could be okay Okay, okay Maybe you could be the change I need today I promise that I've never felt this way I really hope that you Will choose to stay Through all the pain I know you told your friend You're not okay And tell me what's wrong And why you never said You felt that way You're trying to stay strong and fake a smile until I look away But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray As you fade away As you fade away